อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัวไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกันอยากจะชวนมาเต้นรำสักวันอยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัวสวัสดีเจ้าป้ากับเจสินและก็Plumbob Pop Game วันนี้มาในเกม Plumbob Entertainment 3นะเจ้าวันนี้จะมาชวนท่านผู้ชมเข้าครัวไปด้วยกันนะเจ้าก่อนแนะนำเชฟแต่ละเมนูนะเจ้าไปดีกว่าเนาะกลุ่มเมนูแรกที่เราจะทำเป็นเมนูที่ใช้น้ำตาลส่วนประกอบนะเจ้าเฮ้ยเป็นได้ไงพ่อเจ้าวันที่คือแคลซีนี่ตัวเกลี่ยน้ำตาลตัวใกล้น้ำตาลเก่าดูเหมือนว่าจะหลายคนจะรางวัลนะมันง่ายมากที่จะกล่าวหาว่าน้ำตาลมันง่ายมากที่จะกล่าวหาน้ำตาลว่าเป็นตัวให้น้ำหนักขึ้นและก็ฟันผุแต่รสหวานเป็นอย่างที่สำคัญมากสำหรับความสุขของมนุษย์โอเคไม่ยากกันเลยเจ้าโอเคไปย่างกันเลยมีทั้งหมดในเมนูต่างๆก็จะมีอาหารที่น่า7อย่างนะเจ้าจะแบ่งเป็น3เมนูแรกก่อนนะเจ้า4เลยแบบเป็น4เมนูแรกด้วยกันเจ้ามัชเมลโล่ชูการ์ออสโนพีนัทวิชเชลและมาร์ซิปันนะเจ้ามาท้องยังขอเปิด Google เป็นภาษาก่อนอะไรเจ้าต้องใส่เป็นมัชเมลโล่ใช่เจ้าเริ่มแรกมัชเมลโล่แบ่งจากครับแบ่งจากยางไม้และก็แก่นของมัชเมลแก่นของต้นมัชเมลโล่ถ้าจะเป็นยาสำหรับแก้อากาศเจ็บคอสูตรของฝรั่งเศสใช้ไข่ขาวกับเจลาตินแทนพืชในการแปลงมัชเมลโล่ในปัจจุบันนี้มัชเมลโล่ใช้สำหรับใจพวกความหวานโอ้โหจะไปเท่าไรอยู่จากกูก็ทานทะเลแล้วว่าสิขั้นตอนแรกเจ้าใส่เครื่องปรุงเลยให้รากส่วนผสมเข้าเทในจานใหญ่ตามลำดับด้วยเจ้า1ดูดีเนอะน้ำรอแป้งผิดกะ2 3 79
ขอเอาใหม่ตะกี้จำแล้วบ่ได้น้ำแป้งครีมน้ำมันช็อกโกแลตมั้งแป้งครีมช็อกโกแลตนี่ล่ะโอ้นี่ล่ะค่ะโอเคเราให้เต็มที่ได้ก่อนต่อไปก็คนนะจ๊ะคนตามเส้นประเลยนะฮะคนไปคนไปเรียบร้อยเจ้าต่อไปถ้าก่อนสปาตูล่าแปลว่าอ๋อเป็นการปาดหน้าไม้เป็นโลเจ้าเฮ้ยมันจะเป็นไม้พายไม่ใช่ปาดปาดให้ทั่วถาดไปเลยเสร็จแล้วแต่ไว้แซงแล้วต่อไปก็กรองน้ำตาลยังไงอ๋อโรยน้ำตาลเนาะโรยน้ำตาลให้ทั่วโอเคเสร็จเลยต่อไปก็สไลด์มัชเมลโล่อีกโหอีกชั้นหนึ่งโอเคเสร็จสักทีขั้นตอนสุดท้ายฮะเป็นการเขาจะโยนมัชเมลโล่มาให้เราจับนะฮะอย่ารับผิดละกันมะนาวความจังไรมีอยู่ตรงนี้ดึงไม้ผ่านไปนี่อย่าไปเสียมะนาวแล้วกันพอหันแล้วเหมือนวุ้นมะพร้าวเลยมะนาวโอ้โหอีหอยไม่ทันโอเคส่งไม้พอแล้วผมก็ถึง8 คะแนนเดี๋ยวได้5 ดาวจ้าต่อไปพบกับเมนูต่อไปกันเลยเมนูต่อไปที่จะทำจะเป็น Sugar on Snow นะเจ้าประวัติอะไรไม่อ่านละแค่3 ขั้นตอนเท่านั้นขั้นตอนแรกนะฮะจะเป็นการต้มน้ำเชื่อมต้นเมเปิลนะฮะโอ้โหมีการปรับอุณหภูมิต้องปรับอุณหภูมิให้อยู่ในสีเขียวตลอดนะฮะเร่งไฟก่อนให้มันยิ่งขึ้นไฟโอ้ยชีวิตจริงต้องมาประคองอะไรแบบนี้พี่เนี่ย
โอเคได้คะแนนโบนัสอยู่ต่อไปก็เทน้ำเชื่อมลงบนน้ำแข็งไม่ใช่แข็งเหรออ๋อโหกำหนดขีดด้วยโอเคต่อไปอย่าให้มันล้นนะโอเคไปแฮมอันสุดท้ายแล้วโอเคต่อฮะคือสไลด์แตงกวาเดี๋ยวโอเค2 อันพอโอเคครบ3คนเราดูสิว่าหน้าตาจะเป็นยังไงกันอ๋อเดี๋ยวแตงกวาทำมันหวานเมื่อไหร่วะเดี๋ยวว่ามันต้องกินคู่กับเมเปิลไซรัปแข็งโอเคเมนูต่อไปเลยเจ้าเมนูต่อไป Peanut Brittle แปลเป็นภาษาก็คือถั่วเปราะถั่วกรอบหรือเปล่านะเริ่มทำกันดีกว่า6 ขั้นตอนนะจ๊ะอันนั้นคือปอกถั่วไม่ใช่สิอ๋อหาถั่วนี่เองนี่อันซ้าย1ดีนะฮะอันกลางนี่แหละอันนี้น่าจะอันสุดท้ายแหละโอเคขั้นตอนที่2จับถั่วแล้วขั้นตอนนี้คือมันช่วยอะไรได้ไหมมันช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยเอ้ยโอ้โหต้องชิดเลย3ต้องเอากี่อันเนี่ย4 5ยังไม่หมดอีก6 7เข้าใจมาแล้ว8มีไหนท่านอ่ะโอเค9 10โอเคเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเลยก็ตำหัวตำบัดหัวเนาะรอขีดสีเขียวก่อนค่อยตำเนอะถ้าสีแดงนี่จะมาได้เลยเนอะสีเทานี่ก็โอเคอยู่แต่เข้าใจตามเตอร์มีเวลากำหนดสตันก่อนเนี่ย7 วิเกือบแดงเองโอเคขั้นตอนที่4ต่อไปเป็นการใส่เครื่องปรุงนะดู iPad เลยโอเคอันนี้ฮะวานิลาต่อไปก็น้ำตาลเหรอฮะถั่วน้ำเปล่า
อันสุดท้ายฮะชีสฮะโอเคต่อไปก็คนมันเลยคนตามเส้นประฮะเอ้ยมีการวนกลับด้วยโอเคสุดท้ายก็ทาให้ทั่วสรุปคือเป็นถั่วกรอบดูหน้าตาเป็นไงอ๋อถั่วแผ่นอบกรอบนี่เองโอเคไปดูเมนูต่อไปกันดีกว่าฮะแล้วก็เมนูสุดท้ายของพาร์ทนี้จะเป็นมาซีปันนี่หมายถึงใน Google Translate บอกว่าเป็นเมนูอาหารมาซิปันคืออะไรวะไปทำกันดีกว่าฮะอันนั้นคือแยกไข่ขาวไข่แดงอยู่สักไกลเลย3 4 5แล้วก็6ยังบ่หมดแถม7 8 9เรียบร้อยอะไรเจ้าตอนคือตำแอลมอนด์โหมีตำแอลมอนด์ด้วยใจเย็นน้องกระจอยดีๆต่อไปก็ผสมจะใส่เครื่องผสมฮะดูตามนะรอคำสั่งเข้าไปในช่องวงกลมก่อนนะฮะแล้วก็เปิดเลยไข่ขาวต่อไปแอลมอนด์รอคำสั่งมาก่อนนะฮะเดี๋ยวเขาเป็นบ้านกลางต่อไปก็น้ำเปล่าเอาผงฟูหรือเปล่าแล้วก็กลับมาปั่นเบาเหมือนเดิมตามด้วยเนยรอก่อนแล้วก็เกลือเจ้าแล้วก็สีผสมอาหารสีเขียวเมื่อไหร่เป็นใส่สีเขียวเนี่ยสุดท้ายก็ปิดเครื่องสุดท้ายก็เป็นการปั้นหรือเปล่าเป็นการขึ้นรูปนะฮะป้าขาเต่าใส่ลูกตา2 ตัวพอโอเคดูหน้าตาเมนูกันเลย
น่าจะเป็นขนมน่าจะเป็นขนมอะไรสักอย่างอะฮะไม่ใช่โอเคฮะสำหรับวันนี้ครัวเจซิมแล้วก็ครัวเจซิมแล้วก็เกมคุกกิ้งคาเดมี่จากขอลาไปก่อนป้ากับไมเตอร์หน้าสองนี้สวัสดีเจ้า